ใช่กาญจนาอ๋อเปลี่ยนโหมดโอ้โห
หมดนี่อัดนี่อ๋อจองบัตรพูดเลยที่จะไม่ชื่อก็อยากก็นี่เหรอบางทีนี่ดึงเนาะไปนี่เลยบ้องเลยบ้องเลยRaul, kalau cuma mulu untuk bayar makan. Oh, bawa.